แล้วเตรียมนั่งภาวนาการภาวนาจะขอแนะนำในวิธีเบื้องต้นคือว่าการภาวนานั้นเราจะนั่งในลักษณะไหนก็ยังได้แต่ว่าเมื่อเราจะนั่งตามระเบียบก็คือนั่งขัดบัลลังก์ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายแล้วก็ตั้งตัวให้ตรง หลับตาและนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่นับถือแล้วเราก็แผ่เมตตาคือกำหนดในจิตของเราเมตตาตนก่อนโดยที่ระลึกว่าขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากความทุกข์อย่าได้มีเวรอย่าได้มีผู้เบียดเบียนพยาบาทอาฆาตมาดร้ายขอให้มีความสุขกายสุขใจขอจงรักษาตนให้เป็นสุขอันดับต่อไปแล้วก็แผ่เมตตาสัตว์ว่าสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง หมายว่าสัตว์ทุกตนทุกตัวจะเป็นมนุษย์ก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดีสัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายล้วนแต่เป็นสัตว์หมายเอาสัตว์ทุกหมู่เหล่าสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นขอให้สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงปราศจากความทุกข์ถึงซึ่งความสุขอย่าได้มีเวรแก่กันและกันอย่าได้เบียดเบียนกันอย่าได้พยาบาทอาฆาตมาดร้ายกันอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีความสุขรักษาตนเถิดอันนี้เป็นการแผ่เมตตาคือความปรารถนาสุขให้แก่คนอื่นสัตว์อื่นเมื่อเราแผ่เมตตาแล้วก็ให้มาบริกรรมและลึกพุทโธธัมโมสังโฆกลับไปกลับมาจะ3 ครั้งหรือมากกว่านั้นก็ได้แล้วก็มาบริกรรมพุทโธพุทโธไว้ในจิตของเราระลึกพุทโธอยู่ตลอดไปหรือเราจะกำหนดลมหายใจเข้าออกจะกำหนดลมหายใจอย่างเดียวก็ได้หรือจะกำหนดพุทโธพร้อมกับลมหายใจเข้าออกหายใจออกก็พุทหายใจเข้าโธอย่างนี้ก็ได้หรือเราจะกำหนดลมหายใจอย่างเดียวก็ได้ ถ้าเรากำหนดลมหายใจเราก็หมายเอาที่ลมหายใจกระทบเวลาหายใจออกมันกระทบรู้สึกที่ไหนเวลาหายใจเข้าลมกระทบที่ไหนเราก็ดูลมที่มีเข้ามีออกค่อยหรือแรงหยาบหรือละเอียดสั้นหรือยาวก็ให้รู้ในการกำหนดข
ของเราหรือเราจะเอาแต่พุทโธพุทโธเท่านั้นก็ได้คือเอาความชำนิชำนาญความคล่องในเวลาที่เราระลึกเรียกว่าบริกรรมที่ท่านให้มีบริกรรมนี้ก็เพื่อจะให้จิตของเรามันจดจ่ออยู่ไม่ให้คิดแส่สายไปมาทางอื่นธรรมดาจิตมันเป็นผู้ที่คิดยุ่งอยู่กับอารมณ์ต่างๆทั้งกลางวันกลางคืนไม่หยุดไม่นิ่งแส่สายไปมาอยู่ตลอดกาลเรื่องที่จิตของเราไม่หยุดไม่นิ่งทำให้จิตของเรานี้ไม่มีความแน่วแน่เหมือนกันกับน้ำที่มันไหลบ่าไปทุกแห่งทุกหนน้ำนั้นจะไม่มีกำลังจะซุกดินก็ไม่ได้จะพัดพาเอาสิ่งต่างๆไปก็ไม่ได้ต่างจากน้ำที่มันไหลรวมกันไปถ้าน้ำที่มันไหลรวมกันไปสามารถที่จะซกดินให้เป็นห้วยเป็นคลองลงไปได้หรือมันไหลในห้วยในคลองก็สามารถพัดเอาขอนเอาไม้ตลอดถึงหินหนักๆมันก็พัดเอาไปได้เพราะมันมีกำลังชั้นใดจิตของคนเราก็ฉะนั้นเมื่อจิตของเรามันแตกสลายไปตามอารมณ์จิตนี้ก็จะไม่มีกำลังถ้าจิตของเรามันรวมแน่วแน่จดจ่อในสิ่งเดียวจิตก็จะมีกำลังขึ้นเมื่อจิตของเรามีกำลังจิตนี้ก็จะต่อต้านกับกิเลสที่มันจะเกิดขึ้นกับจิตใจของเราหรือเวลาเรากระทบอารมณ์จิตของเราก็จะต่อต้านกับความกระทบในอารมณ์นั้นไม่ให้เกิดความชอบใจความเสียใจตามปกติของจิตนี้มันจะมีความรักความชังเป็นประจำคือความดีใจความเสียใจไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นเป็นประจำท่านว่าโลกธรรมครอบงำจิตใจจิตใจนี้เป็นไปเพื่ออิทธารมณ์อนิทธารมณ์อิทธารมณ์คืออารมณ์เป็นที่ชอบใจอนิทธารมณ์คืออารมณ์ที่ไม่ชอบใจจิตเราจะต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่อย่างนั้นคือจิตจะไม่เป็นกลางเมื่อจิตเป็นอย่างนี้เรียกว่าโลกธรรมครอบงำจิตใจของเราจิตของเราก็เป็นไปตามอำนาจของโลกธรรมเมื่อเราได้ลาภเราก็ดีใจเสื่อมลาภเราก็เสียใจได้ยศก็ดีใจเสื่อมยศก็เสียใจในความยกย่องสรรเสริญเราก็ดีใจได้รับความติฉินนินทาเราก็เสียใจได้รับความสุขเราก็ดีใจได้รับความทุกข์เราก็เสียใจจิตของเรามันจะต้องเป็นอยู่อย่างนี้
ถ้าเราดีใจนำลาภยศสุขสรรเสริญความทะเยอทะยานอยากก็ย่อมมีเกิดกามตัณหาขึ้นมาถ้าเราเสียใจเพราะเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์เราก็เสียใจก็เกิดวิภวตัณหาขึ้นมาล้วนแต่จะทำให้จิตใจของเรานั้นประกอบไปด้วยตัณหาคือความทะเยอทะยานอยากเมื่อเรามีความอยากขึ้นมาเราก็ดิ้นรนเราก็เดือดร้อนการแสวงหาของเราก็เป็นไปในทางที่ทุจริตประกอบไปด้วยบาปประกอบไปด้วยความชั่วต่างๆคือเป็นคนที่ไม่เลือกว่าผิดหรือถูกดีหรือชั่วจิตนี้จะต้องมุ่งไปเพื่อประโยชน์ตนของตนเท่านั้นเลยเป็นคนที่เห็นแก่ตนเป็นคนที่เห็นแก่ได้มุ่งแต่การเอาถ้าในทางที่ไม่ชอบเราก็จะเอาแต่ทางชนะได้เป็นการดีนี้ก็เลยเป็นไปในทางที่ชั่วในทางที่ผิดเนื่องจากเราไม่ได้อบรมจิตของเราจิตอ่อนกำลังกิเลสก็แทรกขึ้นมาเกิดขึ้นในจิตของเราได้จิตนี้ก็จะมืดจะมองไม่เห็นในสัจธรรมแม้ว่าสัจธรรมนี้จะเป็นของปรากฏอยู่แต่เราก็มองไม่เห็นสัจธรรมที่ปรากฏอยู่คืออย่างไรทุกขสัจจะความจริงคือทุกข์ทุกข์เป็นสิ่งที่มีอยู่ปรากฏอยู่ทุกข์คืออะไรบ้างชาติทุกข์ความเกิดเป็นทุกข์ชราทุกข์ความแก่เป็นทุกข์พยาธิทุกข์ความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นทุกข์มรณะทุกข์ความตายเป็นทุกข์นี้ก็ปรากฏให้รู้ให้เห็นอยู่แต่เราไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นเมื่อเราพลัดพรากจากสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบใจเราก็เกิดทุกข์ขึ้นมาความที่ไรรำพันเป็นความทุกข์แต่เราไม่ได้กำหนดรู้ปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นไม่ได้สมหวังเราก็เป็นทุกข์ความโศกเศร้าเสียใจความคับแค้นแน่นใจเหล่านี้เป็นความทุกข์ซึ่งไม่ได้ปิดบังแต่เพราะเราไม่สามารถจะรู้ได้ไม่สามารถจะมองเห็นด้วยดวงจิตของเราเมื่อเกิดความทุกข์ขึ้นมาเราก็เสวยในลักษณะเป็นทุกขเวทนาเราจึงไม่สามารถจะยังรู้ในความทุกข์นั้นได้พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรากำหนดพิจารณาในทุกข์เรียกว่ายาตปริญญากำหนดรู้ในทุกข์คือกำหนดรู้ในความรู้ของเราที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความทุกข์อย่างนี้อย่างนี้แล้วเราก็กำหนดพิจารณา
จนเกิดความรู้ขึ้นมาอีกคือความรู้ที่เกิดขึ้นมานั้นเรียกว่าความรู้ซ้อนความรู้ขึ้นมาอีกนั่นจึงจะเรียกว่ารู้ทุกข์คือเรารู้ในรู้ของเราจึงจะเป็นความรู้ที่แจ้งชัดคือความรู้ที่มันเกิดรู้ขึ้นมาอย่างนี้มันเป็นความสว่างเป็นความรู้แจ้งเห็นจริงภายในจิตของเราจึงจะเรียกว่าเรารู้ในทุกข์ทุกข์อันนี้เป็นของจริงไม่มีคนใดคนหนึ่งที่จะมาเสกสรรให้เป็นขึ้นมันเป็นเองกฎของธรรมดาเป็นอยู่อย่างนี้ทุกคนที่เกิดขึ้นมาแล้วจึงอยู่ในกองทุกข์แต่เราไม่ได้กำหนดเราจึงไม่รู้เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นมาก็เดือดร้อนวุ่นวายแต่เราก็หาทางที่จะปกปิดความทุกข์ของเราไว้ถึงเราจะปิดเท่าไหร่ความทุกข์มันก็ย่อมปรากฏขึ้นมาเราได้เสวยคือเราได้รับความทุกข์นั้นอย่างที่เราได้รับอยู่ในปัจจุบันนี้ความแก่เราไม่ปรารถนาแต่เราก็ต้องแก่ความเจ็บป่วยที่เราไม่ปรารถนาแต่เราก็เจ็บป่วยความตายเราไม่ปรารถนาแต่เราก็ต้องตายความพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเราชอบเราไม่ปรารถนาแต่เราก็ได้รับความปรารถนาที่ไม่สมหวังเราก็อยากได้ความสมหวังแต่มันก็ไม่เป็นตามความปรารถนาของเราความที่เศร้าโศกเสียใจเราไม่ปรารถนาแต่เราก็ต้องเป็นฉะนั้นเราจึงมีการร้องไห้มีการพิไรรำพันอวดรวนต่างๆก็เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่เป็นไปตามความต้องการของเราเราจึงควรที่จะกำหนดรู้ให้มันรู้ไว้เพื่อเราจะไม่ได้เดือดร้อนทุกสิ่งอย่างถ้าเรารู้แล้วมันก็เป็นของง่ายคือมันชินต่อการกำหนดรู้ของเราอยู่เมื่อมันเป็นไปเราก็ไม่ได้เดือดร้อนเราก็ไม่ได้วุ่นวายความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้เพียงแต่เรากำหนดให้รู้เมื่อเราไม่อยากมีทุกข์เราต้องแก้ต้นเหตุของความทุกข์ที่ท่านว่าสมุทัยสัจจะเหตุให้เกิดทุกข์มีจิตเป็นของจิตสมุทัยก็คือกามตัณหาความทะเยอทะยานอยากภวตัณหาความทะเยอทะยานอยากได้อยากมีอยากเป็น วิภวตัณหาความไม่อยากมีไม่อยากเป็น นี่เรียกว่าตัณหาสามเมื่อจิตของเรามีตัณหานี้แล้วโกโนภวิกายังพบยังชาติให้เกิดขึ้นเราจะต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้เกิดแล้วเกิดอีก
ไม่มีทางสิ้นสุดเนื่องจากตัณหาเป็นเจ้าเรือน เมื่อตัณหาเป็นเจ้าเรือนแล้วจำเป็นเราจะต้องก่อภพก่อชาติถ้าตัณหามันให้โอกาสเราก็ได้สร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็ได้ไปเกิดในสุคติเกิดไปแล้วเมื่อมีความสุขก็มัวเมาประมาทลุ่มหลงสร้างบาปสร้างกรรมต่อไปอีกก็ไปเสวยความทุกข์ในทุกขติวินิบาตอีกสำนึกตัวได้ก็มาสร้างความดีอีกก็ไปสุขติมีความสุขแล้วก็มัวเมาประมาทอีกก็ไปสร้างความชั่วอีกกลับไปทนทุกข์ทรมานในทุกขติวินิบาตอีกวนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้เพราะอำนาจแห่งตัณหานี้เป็นตัวที่จะควบคุมทรมานตัวของเราไม่ใช่เป็นของดีแต่เราก็ยังหลงตามอำนาจของตัณหานี้ตัณหาตัวนี้เป็นผู้ที่มีอำนาจเหนือจิตของเราจิตเราต้องอยู่ใต้อำนาจของตัณหาเรียกว่าตัณหาทาโสคือเป็นทาสของตัณหาเมื่อจิตเรามีตัณหาแล้วจิตนี้จะเป็นจิตที่มีความหิวความกระหายอยู่ไม่มีเวลาอิ่มไม่มีเวลาเต็มจะหาเท่าใดความอิ่มความพอในจิตไม่มีอย่างเราหาทรัพย์สมบัติหาได้เท่าใดความอิ่มความพอในการได้การมีของเราไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีจุดจบคือพอไม่เป็นเรื่องการหามันจะต้องเป็นอย่างนี้ถ้าเราจะทำตามอำนาจของตัณหานี้ไม่มีทางสิ้นสุดความต้องการของมันต้องการอย่างล้นเหลือแต่แล้วเพราะอำนาจแห่งตัณหานี้เราจึงได้สร้างกรรมทำความชั่วก่อทุกข์ก่อลำบากก่อความยากความยุ่งให้แก่ตัวของเราเพราะฉะนั้นตัณหานี้เราจะต้องเพียรพยายามละคือตั้งความเพียรของเราไว้ปหานประทานเพียรละความชั่วของเราสังวรประทานเพียรระวังไม่ให้ความชั่วเกิดขึ้นภาวนาประทานเพียรให้ความดีเกิดขึ้นอนุรักษณาประทานเพียรรักษาความดีของเราไว้นี่เรียกว่าหลักของความเพียรที่เราจะต้องเพียรพยายามที่เราจะละความชั่วของเราได้บำเพ็ญปหานประทานนี้เราจะต้องทบทวนเข้ามาคือทบทวนเข้ามาภายในมาดูที่จิตใจของเราดูที่กายของเราดูที่วาจาของเราต้องให้รู้
มารยาทของเราที่แสดงออกที่ประพฤติอย่างใดอย่างหนึ่งดีหรือชั่วลองดูเงาเจ้าของการภาวนานี่แหละเท่ากับว่าเป็นการส่องดูเป็นแว่นธรรมเป็นกระจกสำหรับจะส่องดูตัวของเราให้รู้ให้เห็นว่าเราเป็นอย่างไรดีหรือชั่วสะอาดหรือเศร้าหมองเราจะได้รู้ได้เห็นด้วยอาศัยการภาวนานี่แหละการภาวนาเป็นการทบทวนเข้ามาให้มารู้กายรู้วาจารู้จิตรู้ความนึกความคิดของเราเป็นการทบทวนเข้ามาหาตัวเองคนเราจะต้องมีการทบทวนอยู่เสมอต้องตรวจต้องค้นวันนี้ตั้งแต่นอนตื่นมาตอนเช้าเราได้ทำอะไรได้พูดอะไรได้คิดอะไรเป็นเรื่องดีเรื่องชั่วมากน้อยแค่ไหนเราก็ต้องทบทวนตรวจค้นเราจึงจะรู้ว่าเราได้ทำดีได้ทำชั่วได้พูดดีพูดชั่วได้คิดดีคิดชั่วนี้เราต้องมีการตรวจสอบวัดผลในตัวของเราแต่ละวันจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ลืมตนมีความสำนึกตนของตนอยู่เสมอทางนี้ต้องอาศัยการฝึกในการภาวนาของเราให้มีสติให้มีสัมปชัญญะสติสัมปชัญญะนั้นอยู่ด้วยกันสติความระลึกได้หรือความคิดได้ไม่เผลอไม่ลืมสัมปชัญญะก็คือความรู้สึกนั่นแหละมันมีความรู้ในความสำนึกของเราพูดกันง่ายๆก็คือรู้สึกสำนึกให้จิตของเรามันมีความรู้สึกสำนึกอยู่จึงจะเป็นคนที่ไม่ลืมตัวเมื่อมองข้ามตัวของเราอย่างโรงเรียนประถมสมัยก่อนเราก็ได้เรียนนิทานอีสปเรื่องแม่ปูกับลูกปูแม่ปูพยายามสอนลูกของตนให้เดินสงบเสงี่ยมเรียบร้อยรู้จักสอนลูกเป็นมองเห็นแต่ลูกว่ามันเดินไม่เรียบร้อยตัวแม่ก็เหมือนกันกับลูกแต่แม่ก็พยายามสอนลูกคิดว่าจะของดีชั้นใดก็ดีตัวของเราก็ฉันนั้นหากว่าเราไม่ทบทวนเข้ามาดูตัวของเราแล้วเราก็จะมองข้ามตัวของเราไปสิ่งที่ไม่ดีเลยมองไม่เห็นเมื่อเรามองไม่เห็นเราก็ปรับปรุงตัวของเราให้ดีไปไม่ได้แก้ความผิดไม่ได้ละความชั่วของเราไม่ได้ปัญหาและประทานที่เราเรียนรู้มาก็เลยไม่เกิดเป็นประโยชน์เพราะเราไม่รู้ที่จะละความชั่ว
อะไรเป็นความชั่วลักษณะความชั่วเป็นอย่างไรมีอยู่ที่ตัวของเราน้อยมากแค่ไหนเราก็ทราบไม่ได้เพราะเราไม่ได้ตรวจค้นดูเมื่อเราไม่ได้ตรวจค้นเราก็มองไม่เห็นเมื่อเรามองไม่เห็นเราก็ละไม่ได้จุดที่จะละของเราไม่มีเมื่อเราตรวจค้นตัวของเรารู้แล้วว่าเป็นความชั่วเราก็ละได้เมื่อเรารู้ลักษณะของความชั่วได้แล้วสังวรประทานการระวังให้ความชั่วเกิดขึ้นเป็นการง่ายเพราะเรารู้แล้วว่ามันเป็นความชั่วเราก็ไม่ให้มันเกิดขึ้นในตัวของเราเมื่อเราละความชั่วได้แล้วระวังไม่ให้ความชั่วเกิดขึ้นหน้าที่ต่อไปก็คือเราจะต้องประกอบตัวของเราให้เป็นคนดีสร้างแต่ความดีอะไรที่จะดีเราก็ต้องตรวจค้นศึกษาเรื่องความดีดีกายดีวาจาดีใจโดยเฉพาะก็คือดีทางจิตทางใจถ้าดีทางจิตทางใจแล้วมันจะออกไปเป็นความดีทางกายทางวาจาได้ถ้าจิตของเราไม่ดีกายวาจาก็เป็นไปตามอำนาจของจิตจิตดีเป็นอย่างไรจิตดีจิตต้องอยู่ในความเที่ยงธรรมคือไม่ตกไปเป็นอิทธารมณ์อนิทธารมณ์ไม่มีความรักไม่มีความชังจิตจะต้องอยู่ในระหว่างไม่รักไม่ชังนี้เรียกว่าจิตเป็นกลางจิตเป็นยุติธรรมไม่เอ็นเอียงไปในทางที่เสียเมื่อจิตของเราตั้งอยู่ในยุติธรรมอย่างนี้จิตนี้จะประกอบส่วนแห่งความดีทั้งหลายเกิดขึ้นจะมีคุณธรรมคือเมตตากรุณาความไม่ยินดียินร้ายความรู้สึกสำนึกดีชั่วมีหิริความละอายต่อบาปมีโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปสร้างตนของตนให้เป็นคนที่อยู่เหนือความชั่วทั้งหลายไม่ยอมปฏิบัติตามกิเลสเรียกว่าจิตใจสูงมนุษย์สักมนุษย์สูงคือเป็นผู้ที่มีจิตใจสูงมนุษย์สัพภูโตเป็นจิตที่มีความหนักแน่นมั่นคงมนุษย์เทโวมีจิตใจเบิกบานยิ้มแย้มจิตใจแช่มชื่นเบิกบานอยู่ไม่ได้ผูกเหี่ยวไม่ได้เดือดร้อนวุ่นวายมีความละอายเกรงกลัวต่อบาปจิตนี้ก็จะเกิด
มีคุณธรรมขึ้นเรียกว่าสุขธรรมคือทำอันขาวทำอันสะอาดจิตก็จะละกันหธรรมคือทำฝ่ายดำฝ่ายชั่วเจริญสุขธรรมให้เกิดขึ้นในจิตมองเห็นความชั่วทั้งหลายนั้นเป็นของที่น่าเกลียดเป็นของอับอายขายหน้าเราก็จะเกิดความละอายขึ้นมาในจิตไม่กล้ากระทำความชั่วมีความเกรงกลัวต่อผลของบาปว่าจะได้รับความทุกข์ร้อนอย่างนั้นอย่างนี้ที่เรามองเห็นในความรู้ของจิตนี้แล้วเราก็จะเกรงกลัวต่อการทำบาปเหมือนกันกับเรากลัวเสือก็เพราะเรารู้ว่าเสือมันเป็นสัตว์ร้ายสามารถสังหารชีวิตกินเลือดเนื้อของเราได้กำลังของมันก็เหนือเราความรวดเร็วของมันก็เก่งกว่าเราก็จึงเกิดความกลัวเสือขึ้นมาเพราะเรารู้ว่าเสือมันเป็นสัตว์ร้ายหรืออสรพิษทั้งหลายเราย่อมกลัวเรากลัวบาปเราก็มองเห็นในจิตของเราอย่างนั้นทำมันนี้ลงไปผลของมันจะต้องเป็นอย่างนั้นทางนี้ก็อาศัยการภาวนาของเราให้รู้ให้เห็นจึงจะเป็นภาวนาประทานเพียรพยายามทำความดีความชอบให้เกิดให้มีขึ้นทีนี้เราก็มองเห็นว่าความดีแต่ละชิ้นละอย่างนั้นยากที่เราจะทำได้เมื่อเราได้แล้วเราก็ควรที่จะรักษาไว้ไม่ให้เสื่อมไม่ให้เสียไปเหมือนกันกับทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้มาเราก็รักษาไม่ให้สูญหายไปหรือไม่จับจ่ายในทางที่ไม่เป็นประโยชน์เพราะเราคิดเห็นว่าเมื่อเรามีทรัพย์แล้วเราจะได้รับความสะดวกสบายและกว่าที่เราจะหามาได้บาทหนึ่งสตางค์หนึ่งก็ดีเป็นการที่หามาได้ด้วยยากเมื่อเรามองเห็นผลได้ผลเสียอย่างนี้เราก็ต้องพยายามรักษาทรัพย์ของเราด้วยดีฉันใดความดีของเราก็ฉันนั้นเมื่อเราได้เรามีแล้วเราก็ควรที่จะรักษาไว้เพราะความดีนี้ใครๆก็ปรารถนาต้องการเราสามารถที่จะคับถามจิตใจของเราได้ตั้งเป็นปัญหาขึ้นมาซักถามจิตของเราดูว่าความดีนี้เราชอบไหมเราก็จะตอบว่าเราชอบเราได้คนใช้มาอยู่ด้วยเราก็ต้องการคนใช้ที่ดีแม้เราเลี้ยงสุนัขเราก็ต้องการสุนัขที่ดีเราเลี้ยงไก่เราก็อยากได้ไก่ตัวมันดีเลี้ยงหมูก็อยากได้หมูตัวที่มันดีดีนี้เราหมายถึงว่ามันไม่ซุกซนดื้อดันมันไม่ล่วงเกินมันไม่ทำร้ายตัวของเราหรือทำลายสิ่งของต่าง
แล้วก็ต้องการมันดีอย่างนั้นคิดว่าแม้แต่สัตว์เราก็ยังอยากได้สัตว์ที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องการดีทั้งนั้นแล้วทำไมเราจึงจะไม่อยากดีเราก็อยากให้คนอื่นนั้นนับถือเราอยากให้คนอื่นจงรักภักดีต่อเราคนอื่นที่เขาจะรักเรานับถือเราก็เพราะเราเป็นคนดีถ้าเราไม่ดีแล้วใครจะเป็นบ้ามารักเรามานับถือเรามาเชื่อฟังเราเราก็ต้องคิดถามจิตใจของเราอย่างนี้ทีนี้เมื่อเราซักซ้อมจิตใจของเราได้เราก็จะรักษาความดีของเราที่มีแล้วให้เป็นต้นทุนแล้วเราก็จะได้สร้างความดีเพิ่มเติมต่อไปอีกคือดีมีแล้วดีมากที่เราจะทำต่อไปดียิ่งดีเลิศดีประเสริฐที่เราจะลำดับความดีของเราต่อขึ้นไปอีกไม่เพียงแต่ว่าดีแล้วเท่านี้ก็พอความดียังมีดีเด่นขึ้นไปโดยลำดับในทางพระพุทธศาสนาจึงสอนให้พวกเราเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีเราทำความดีจากความเป็นบุถุชนมาเป็นกัลยาณชนแล้วก็เป็นอริยชนถึงกับเป็นอัจฉริยมนุษย์ผู้ที่ดีเลิศดีประเสริฐแต่อัจฉริยมนุษย์ในทางพระพุทธศาสนาแล้วตีความหมายไปต่างจากโลกทางโลกตามประวัติศาสตร์แล้วเขาจะต้องถือเอาคนที่ฆ่าคนเจ็บใช้อำนาจใช้อิทธิพลขู่เข็นบังคับสังหารล้างผลาญคนอื่นให้อยู่ในอำนาจของตนเล่นได้อย่างนั้นเขาถือว่าอัจฉริยบุคคลแต่ในทางพระพุทธศาสนาไม่ได้หมายเอาบุคคลอย่างนั้นหมายเอาผู้ที่ชนะกิเลสสังหารกิเลสได้ชนะต่อกิเลสได้มีจิตใจเหนืออำนาจของกิเลสอย่างพระพุทธเจ้าเป็นต้นจึงเรียกว่าอัจฉริยบุคคลคือเป็นบุคคลที่เหนือกิเลสนั่นเองดีกว่าคนผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่เหนือกว่าคนที่ยังมีกิเลสอยู่นี่คือข้อปฏิบัติที่เราจะลำดับความดีความชอบของเราให้ยิ่งขึ้นเราจึงควรที่จะพยายามฝึกฝนอบรมความดีความชอบของเราไว้ตั้งแต่เริ่มต้นของเราให้พยายามทบทวนเข้ามาหาตัวของเราคอยเป็นผู้ที่รับฟังคำติชมของคนอื่นมาพิจารณาตรวจค้นแล้วเราจึงจะรู้สึกสำนึกตัวของเราได้
คือต้องอาศัยการสำรวจทบทวนในตัวของเราอยู่เสมอการภาวนาก็คือการทบทวนความดีความชอบของเรานี่เองทำให้จิตของเราหยุดทำให้จิตของเราหยุดจิตของเรานิ่งถ้าอยู่ได้นานๆจิตนี้ก็จะลงไปหาความสงบหาความเยือกเย็นเมื่อจิตของเรามีสติสัมปชัญญะควบคุมอยู่กับบริกรรมอยู่ไปได้นานแล้วจิตนี้ก็จะเกิดความเบาขึ้นมาเป็นจิตตละหุตะเบาจิตกายะละหุตะกายก็เบาขึ้นมานั่งก็ได้นะจิตตมุทุตะจิตนี้ก็จะอ่อนไม่แข็งกระด้างกายมุทุตะกายนี้ก็จะอ่อนไม่แข็งกระด้างต่อไปก็จะเกิดเป็นจิตตปัสสธิคือสงบระงับไม่ฟุ้งซ่านรำคาญไม่มีกังวลไม่มีสิ่งขัดข้องในจิตกายปัสสธิกายเราก็จะสงบระงับไม่มีทุกขเวทนาไม่มีความหนักหน่วงไม่มีความเมื่อยล้าเบาเนื้อเบาตัวเบาจิตเบาใจอันดับต่อไปเมื่อเราเพียรพยายามสมาธิก็จะเกิดขึ้นเป็นความแน่วแน่ของจิตที่ดิ่งลงไปมีอารมณ์อันหนึ่งเรียกว่าเอกคตารมณ์หรือเอกคตาจิตเป็นจิตเดียวไม่มีสองเรียกว่าจิตหนึ่งมันก็อยู่ในหนึ่งนั้นไม่ได้คิดแส่สายไปมาความสว่างไสวแจ่มจ้าก็จะเกิดขึ้นในขณะนั้นความรู้ก็จะสมบูรณ์ตัวขึ้นมา มีความรู้โดยเฉพาะถ้าสมาธิที่ถูกต้องก็ย่อมมีความรู้สุขที่ปรากฏขึ้นมารู้ความสว่างที่ปรากฏอยู่รู้เห็นในความรู้ของเราอยู่นี้เรียกว่าเอกคตาจิตถ้าจิตลงไปเงียบไม่มีความรู้อะไรคือหมดความรู้ถ้าอย่างนั้นเรียกว่ามิจฉาสมาธิคือมีโมหะครอบงำเมื่อจิตจะลงสู่สมาธิโมหะเข้ามาครอบงำทำให้ไม่รู้ไม่มีความรู้เสียเลยเมื่อจิตถอนขึ้นมาก็ไม่มีความซาบซึ้งยังเป็นสมาธิที่ผิดใช้การไม่ได้ต้องฝึกให้เป็นสัมมาสมาธิคือสมาธิที่ชอบมีความรู้เป็นเอกคตารมณ์
เป็นอารมณ์อันหนึ่งอยู่ในจิตเราก็จะได้พบความสุขซึ่งเราไม่เคยพบไม่เคยได้ไม่เคยมีต่างจากความสุขที่เราสำนึกกันอยู่ที่เป็นสุขเวทนาสุขที่เราคิดกันว่าเป็นสุขนั้นคืออามิสสุขเป็นสุขที่เจือปนด้วยอามิสคือเจือปนด้วยความทุกข์ไม่ใช่สุขจริงสุขที่มีพิษมีภัยมีอันตรายสุขที่เราได้จากสมาธิของเรานั้นมันเป็นสุขที่ดีลึกสุขสูงกว่าความสุขที่เราได้เคยพบได้เคยรู้เคยเห็นต่างกันหากว่าเราได้ดื่มรสของความสุขในสมาธิแล้ว เราก็จะติดอกติดใจมีความซาบซึ้งในข้อปฏิบัติของเรากำลังแห่งความเพียรก็จะมีความแกล้วกล้าสามารถอาจหารขึ้นโดยลำดับกิเลสทั้งหลายก็จะพ่ายแพ้หนีไปถอยออกไปจากจิตของเราหรือมิฉะนั้นมันก็ยอมหมอบราบอยู่นั้นก็ยังดีกว่าที่จะให้มันลุกขึ้นมาปฏิบัติงานตามหน้าที่ของมันถ้ามันลุกขึ้นมาแล้วมันจะบังคับจิตใจของเราให้รู้สึกสำนึกให้คิดให้เห็นได้รู้ให้เข้าใจไปตามอำนาจของกิเลสทั้งหมดเราก็จะไม่เป็นตัวของเราเสียอิสรภาพเสียอธิปไตยเพราะเราอยู่ใต้อำนาจความบังคับบัญชาของกิเลสนี้แต่มันจะบังคับให้เราทำความชั่วอย่างนี้ฉะนั้นต่อนนี้ไปเราจะตั้งใจกำหนดภาวนาต่อไปอีกสักช่วงเวลาหนึ่ง